านายกลับมาอะไรนี่เขาว่านี่คือวิธีเดียวที่นายจะเชื่อพ่อนายไม่เคยอยู่ห่างนายเกินกว่าจะตามถ่ายรูปเขาไม่ได้คิดจะฆ่านายแต่หาทางช่วยนายต่างหากตอนครอสกลับที่องค์กรสโลว์ตามล่าเพื่อนแล้วก็ฟ็อกซ์